วัสดีครับวันนี้เป็นรายการดอทนะครับในโซเชียลแคมป์วันนี้เราจะไปเที่ยวกันครับขณะนี้เพิ่งจะยังไม่ตี 5นะครับตี 4 กว่าของจะเสร็จแล้วน้ำของวันนี้ครับเราต้องแบกไปครับดูคนนอนไม่อิ่มใช่ไหมครับเรายังนอนไม่อิ่มครับแล้วเราก็โดนนาฬิกาปลุกขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะไปกันยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับสวัสดีครับขนาดนี้เราดูของกูมันเยอะไปไหมเนี่ยเย่ตกลงรายการมึงใช่ไหมน่ารักไอโฟนนั่นแหละน่ารักบุกคุยเองเข้ากับบุกกันมากไอ้ตังไปไหนวะพี่เขากลับนะฮัลโหลนาม่าไม่วิดีโอทำได้ปะอะไรได้เสนอหน้าเรากรุงเทพถ่ายมองหน้ากูไม่ถ่ายไม่ได้ผ่านนภาธราพิรมโอ้ชื่อยาวไปไหนชื่อเราจะมีกิจกรรมอีกมากมายครับรอติดตามชมครับจะถูกครับหาดเลยนะ EOD สักอย่างยอดมากก่อนสำหรับวันนี้นะครับรายการ Tigerland on Tour ใช่ไหมครับมาเซอร์เวย์หาด EOD กันนะครับผมและนะครับคือนี่ก็จะเป็นวันที่เรา Tigerland เอาแล้วเดี๋ยวตัดด้วยเจอคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะถ่ายกันต่อไปครับกางเกงเปียกถ่ายมั่งจอมนึงอ่ะตอนนี้ทุกคนกำลังมองไปกับการทำวิ่งที่นอกแต่เราพักเหนื่อยเจ็บนิ้วกินสีแดงแล้วก็กินแบบลองกินสีแดงอะอะไรเบาๆชิวๆเฮ้ยเฮียห้ามลงในสัตว์น็อตดูนี่ชิบหายแล้วกูมันไม่ลงหรอกลงไงประเด็นอะเฮียมือเซ็นเซอร์หน้ากูด้วยรอไปดูข้างนอกนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ข้างนอกทำอะไรกันอยู่ครับบ่ายโมงถึง4 โมงอะเขาไม่คุยกับเราทำนู่นมื้อเย็นของเราครับนี่เจ๊เลยอย่าไม่นะไม่เห็นได้กินเลยนะครับเราถ่ายกันต่อครับเราเล่นอะไรกันมาแล้วเฮ้ยเจ๊ครับนี่ครับห้ามหยิบของกลางครับสอนอโชคชัยมันจะไม่กลัวมื้อเย็นแต่ว่าตอนนี้3 ทุ่มครึ่งจะครึ่งแล้วครับยังไม่เสร็จดีฮะโอ้พี่เขายังช่วยเราขนาดนี้ครับด้วยจำนวนที่คนเยอะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเลยต้องเยอะตามคนครับป้ายเคอร์ฟิวเขายังอยู่นะห้ามหยิบครับห้ามหยิบเอาไปวางไว้ปะวางไหนเนี่ยแล้วก็กินจะให้พูดไหมครับไม่มีค่ะอันนี้เป็นคนแบบจัดแจงอาหารค่ะแบบว่าแล้วแบบจัดอาหารทุกอย่างอะไรอย่างนี้จริงไว้ตรงไหนวะตั้งไปเลยไทยแลนด์ยังไม่ได้เล่นครับเราจะรอดูไทยแลนด์นะครับนี่ครับขณะที่เราได้กินกันแล้วครับเฮ้ยก้าวอยู่ไหนอ่ะก้าวอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจออย่างนี้แหละใช้ตามองมันจะไม่เห็นแล้วใช้ใจมองเว้ยไม่เห็นยิงไวไม่รู้จะเห็นยังไงยัง
ยังไม่ได้ย่างบอกยังไม่ได้ย่างเนี่ย เมื่อกี้เห็นกูอ้วกไหม วันนี้ เมื่อกี้เห็นกูอ้วกไหม ไม่สบายกินกุ้งครับอร่อยมากกินได้กินหางกุ้งครับโอเคไปแล้ว มันไม่สบายนะแต่มันกินเยอะขณะที่คนอื่นกินครับยัง เพื่อนไม่กินหัวกุ้งครับ ผมกิน อีกกลุ่มหนึ่งที่ยังลำบากเพื่อเราครับ ยังนั่งปิ้งกันอยู่ และแม่ครัวครับยังไม่กินสักที ใครเอาไป ขณะนี้ครับเห็นละขณะนี้ครับก็เที่ยงคืนอีก10 นาทีครับยังไม่ได้เล่นครับไทยแลนด์แต่ว่ากลายเป็นบรรยากาศวงเล่าแทนครับเฮ้ยมาร์คไอ้ไม่มีลงเฟซนะลงได้แต่ลงแค่ในกลุ่มลงในกลุ่มไม่ได้ยังแม่งครอบอยู่ หลังนู้นครับน่าจะคาสิโนย่อมๆครับ แล้วก็เขียวๆนั่นพวกผู้หญิงครับ ก็ยังคงไม่นอนกันนะครับเราจะรอดูกันนะครับว่ามันได้กี่ทุ่มครับ เก่าเลยอ่ะเก่าแล้วอ่ะบอสอ่ะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ตัดเลยสัตว์มันกีบมีขาต้องตัดมันตายดิไปดีดเลยโอ้โหหนีที่แรกก็เจ๊โอ้5 บาทยังดีเนี่ยที่เรียกมาเนี่ยไม่ได้โดนสั่งเลยยังดีเลยนะพี่อะไรแล้ว2 ขานี่เกือบแล้ว2 ขาเว้ยย้อนเจอนั้นร้องไห้ใจลงไปคิดนิดมันอร่อยมากเธอเดินคนนี้รักเธอจริงๆจริงว่ารักตัวเองมีเวลาคิดจนจบเสียงเพลงถ้าหากเพลงนี้รักจนจบเธอไม่ควรพบเลยไม่เคยจะเห็นความดีจากนี้จะขอให้ไปฉันคงดีไม่พอโอ้โหยอดอ่ะตีนึงวันวาน15 บาทใช่อ่ะเท่าไหร่4 กับ มวนทำไมมวนทำไม เยอะไอ้แม่งงานเยอะเฮ้ยทำลายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายเธอว่ารักเป็นจริงการรอใช้กันทนไม่ไหวแล้ว ลองน้ ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาก็แค่หัวใจ ำขณะนี้ครับ ที่ฉันเคยทำ จะตี 1แล้วครับเพิ่งจะได้เล่นกัน เจอกับเอาคำนั้นถึงแทงหัวใจเขาแกงธรรมดาไม่ใช่ลูกเศรษฐีกินอยู่ยังหามาตรฐานของหัวใจไม่สูงกันดาวมาเลยใจง่ายไม่ได้ว่าทุกทีที่ไม่รวยเลยไม่ต้องกลุ้มใจกลัวเงินที่มีอยู่นี่มันจะหดหายไปชีวิตจริงยิ่งนี่มันก็ดีจะตายไม่ต้องมานั่งเลือกว่าจะใช้อะไรวิทยาศาสตร์ที่นี่มันก็ดีเหมือนกันไม่ต้องคอยล้าไม่ต้องคอยเติมน้ำมันการไม่มีนี่มันก็ดีพอกันไม่ต้องช้ำใจจนตายบ้าไม่เจอเราคิดดูดิจะเป็นยังไงมันอยู่ในใจเราคิดกำไรชีวิต เอาแฟนมากระพริบอ่ะมันได้ดิเปิดมันกระพริบดิ การไป
ขณะนี้ครับ วุ่นวายมาก ว่าไงครับคุณยวิทย์ ก็ยังไม่ทันเมาครับจิบไม่ได้ไปสบายมากนะพวกเรา เราไปต่อครับ เพลงแป๊บนึงเล่าหมดเอาเพลงแป๊บนึงเล่าหมดไม่เป็นไรตั้งฟังก่อนเราจะสบายมันจะต้องเคยลำบากรู้ว่าพูดมันง่ายแต่ว่าทำมันยากจะมีลมหายใจจะไม่การไปสายเอาไว้ในใจเรื่องแค่นี้สบายมากลมนี้ไม่เหมือนกับคนก็ยาวไป ไปกันก็ไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยวไปต่อห้องนู้นกันครับโอ้เย่ขอโทษที่มาเราเป็นนอนทั้งหมดได้ ไม่ยิงไม่หลับเว้ยห้องนู้นหลับเฮ้ยไม่เท็ด ไม่เสร็จเหรอเอาต่อเฮ้ยเยี่ยมไปสิไม่ได้เลยโอ้โหไอ้ท้องเอามาตามห้องนี้อ่ะผมหันละโค้งไอ้อ้อนไอ้อ้อนยังไม่นอนมาดิคุยกันโค้งไม่นอนปิดไฟนี่เหี้ยปิดไฟเฮ้ยเราสั่งนี่เองไปเสร็จแล้วพี่เต้นเองไม่เกี่ยวโอ้พ่อแม่กล้วยไหมแต่มึงปิดเครื่องบินอ่ะห้องเครื่องบินอ่ะแม่กล้วยออกมาเอาแล้วจับกูแล้วอยากเจอกับเธออีกครั้งก็ฉันไม่อาจลืมความหลังแม้ว่าจะคงใจให้เรามาอยู่ไหนมาอยู่ไหนนี่เดี๋ยว จ้าปลูกกันแบบนี้เลยทีจัดไปยังเลย อาบน้ำเร็วไปตั้งเซิร์ฟน้ำเลยเฮ้ยคือเงียบแยกข้าวได้แล้วอาบน้ำได้แล้วไม่ยอมตื่นด้วยนอนต่อต้นเต้นแบบเมื่อคืนอ่ะมีกระสนุกนี่ครับ แล้วในที่สุดครับทะเลของเราครับตามมาโอเคครับ เรากำลังจะกลับบ้านกันนะครับข้อสรุปของทริปนี้ครับคือเราไม่ได้
ต้องรู้นะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนครับแต่เราแค่รู้ก็พอว่าเราจะไปเที่ยวกับใครครับ ไปเลยไปเลย แค่นั้นก็พอครับทุกคนพร้อมครับ เฮ้ยเดี๋ยวล่น เดินไปปุ๊บเห็นตรงหน้าเลยประตู แล้วมีอะไรดีๆจะถ่ายนะครับไปอยู่ต่อกันที่ซิมเบอร์เลครับรู้สึกว่าเราจะไม่ได้เข้าไปนะครับ เหมือนปาริโอนะ ทรงเดียวกันเลย แล้วเราไปไหนได้บ้างเนี่ย ออกกล้องนะ อ๋อเยี่ยวทีไรออกกับอีโบทุกทีอ่ะตั้งแต่มาหาเนี่ย คนละร้อยกูแม่คันนี้วางเกง ขณะนี้ครับเรากำลังจะ ส้มอ่ะ จะท่องเที่ยวสวนซิวเล็กนะแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังเข้าไป ไปดูบ้านที่ถ่ายหนังรับปฏิหารย์นะใช่รับปฏิหารย์ คอนเสิร์ตอยู่ตรงนู้นป่ะอันนี้เขาจัดคอนเสิร์ต ใช่แล้วร้านจัดคอนเสิร์ต ซิวเบอร์เลไงอะไรกัน เรื่องครับผมก็เลยนะครับต้องขอสวัสดีคณะทัวร์ทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ราสุเรกนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมสวนโซนในก่อนนะครับ โปรดกลับมารักกันอีกสักทีโอ้โอ้ ในคืนนี้ ฉันไม่อาจฝืนใจให้หลับสักที พยายามสักเท่าไรก็ยังคงคิดถึงวันเก่าๆนั้นแม้เวลาจะเปลี่ยนพันแม้ว่าคืนแล้ววันไม่หวนมาหากทำได้ ฉันยังอยากย้อนเวลากลับไป ในทุกวันที่มีกันอยากบอกเธอว่าคิดถึงเธออยู่เสมอทุกวันยังครำเพ้อหัวใจยังอยากเจอกับเธออีกครั้งที่ฉันไม่อาจลืมความหลังแม้ว่าจะคงใจให้ร้าวันหัวใจก็ยังคงหวังจะมีครั้งที่ได้พบเธอโอ้อยากจะพบเธออีกสักที โปรดกลับมารักกันอีกสักที อยากบอกเธอว่าคิดถึงเธออยู่เสมอทุกวันยังครำเพ้อ
ดกลับมารักกันอีกสักทีโอ้โอ้ ในคืนนี้ ฉันไม่อาจฝืนใจให้หลับสักที พยายามสักเท่าไรก็ยังคงคิดถึงวันเก่าๆนั้น แม้เวลาจะเปลี่ยนผัน แม้ว่าคืนแล้ววันไม่หวนมาหากทำได้ ฉันยังอยากย้อนเวลากลับไป ในทุกวันที่มีกันอยากบอกเธอว่าคิดถึงเธออยู่เสมอทุกวันยังพร่ำเพ้อหัวใจยังอยากเจอกับเธออีกครั้งที่ฉันไม่อาจลืมความหลัง แม้ว่าจะคงใจให้ระวังหัวใจก็ยังคงหวังจะมีครั้งที่ได้พบเธอโอ้อยากจะพบเธออีกสักที โปรดกลับมารักกันอีกสักที อยากบอกเธอว่าคิดถึงเธออยู่เสมอทุกวันยังพร่ำเพ้อหัวใจยัง
กๆวันที่มีกันอยากบอกเธอว่าคิดถึงเธออยู่เสมอทุกๆวัน